มันก็เลยทำงานแค่ไวท์เดียวครับเหลือ4 โอห์มไวท์หนึ่งอีกไวท์เนี่ยมันขาดไปแล้วมันเลยทำงานแค่ไวท์เดียวสิ่งที่มันจะเพี้ยนคือแทนที่มันจะช่วยกันทำงาน2ไวท์มีแรงขึ้นคุณจะสังเกตเห็นว่าเบสคุณเริ่มเบาลงเสียงเพี้ยนเพราะมันเหลือแรงแค่ไวท์เดียวแต่อีกดอกหนึ่งมันทำงาน2ไวท์แต่อีกดอกหนึ่งทำงานไวท์เดียว